ข่งูทองคำการครั้งหนึ่งยังมีหมู่บ้านเล็กๆตั้งอยู่ริมทุ่งนาในหมู่บ้านนั้นมีสามีภรรยาคู่หนึ่งอาศัยอยู่ในกระท่อมไม้เก่าๆปลายนาสามีชื่อบุญคำเป็นชายร่างกำยำแขนขายังแข็งแรงแต่กลับเป็นคนเกียจคร้านหัวดื้อและใจแข็งวันๆไม่คิดไถนาไม่คิดหาปลาหรือแม้แต่จะคิดหาฟืนแต่ละวันเอาแต่เดินเลาะทุ่งต่อไก่ต่อนกไปวันๆได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่ใส่ใจพอกลับบ้านก็เอนกายสูบยาเคี้ยวหมากนอนหลับกลางวันตรงกันข้ามภรรยาชื่อแม่แสงเป็นหญิงผอมบางแต่ขยันอดทนเช้าตรู่ก็หาบน้ำต่ำข้าวสายก็ออกไปทำนาทำสวนตกเย็นก็เข้าป่าหาผักหาฟืนแม้ร่างกายจะอ่อนล้าเพียงใดแต่ก็ไม่เคยปริปากบ่นยามใดที่แม่แสงท้วงว่าพ่อบุญคำอยู่เฉยๆอย่างนี้บ้านเราจะอยู่กินอย่างไรบุญคำกลับขึ้นเสียงว่าเอ็งเป็นเมียก็ต้องเลี้ยงผัวสิวะข้าเหนื่อยมาทั้งวันแล้วหลายครั้งบุญคำถึงกับใช้กำลังบังคับผลักดึงตะคอกให้แม่แสงออกไปทำงานทั้งที่ยังไม่ทันได้พักน้ำตาของหญิงผู้เป็นเมียไหลเงียบๆอยู่หลังเรือนแต่ก็ต้องกลืนกล้ำเพราะไม่รู้จะพึ่งใครยิ่งวันเวลาผ่านไปความยากจนก็ยิ่งกัดกินชีวิตข้าวในยุ้งร่อยหรอเสื้อผ้าขาดวิ่นแม่แสงเริ่มผอมซูบแต่บุญคำกลับไม่เคยสำนึกเขากลับโทษโชคชะตาโทษผีฟ้าโทษคนอื่นโดยไม่เคยมองเห็นความเกียจคร้านและความใจร้ายของตนเองคืนหนึ่งแม่แสงนั่งมองกองฟืนที่เหลือน้อยนิดถอนหายใจแล้วพึมพำกับตัวเองหากชีวิตนี้มีบุญอยู่บ้างขอให้ข้าได้พบกุศลที่เคยสร้างมาด้วยเถิดคำอธิษฐานนั้นกำลังจะนำพานางไปสู่สิ่งที่ไม่คาดคิดโชคลาภและกรรมที่ไม่มีผู้ใดหลีกหนีพ้นเช้าตรู่วันหนึ่งแม่แสงตื่นขึ้นทั้งที่ร่างกายยังปวดล้ารอยฟกช้ำจากคืนก่อนยังจางไม่หายแต่เสียงบุญคำตะโกนมาก็ทำให้นางต้องรีบลุกอย่ามัวแต่นอนรีบไปหาของป่ามาแลกข้าวซะบ้านจะอดตายอยู่แล้วแม่แสงไม่กล้าขัดนางคว้ากระบุงเก่าๆใบหนึ่งแล้วเดินออกจากกระท่อมมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าละเมาะท้ายหมู่บ้านป่าที่นางคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กแต่วันนี้กลับรู้สึกเงียบผิดปกติแสงแดดยามเช้าส่องลอดกิ่งไม้หมอกบางๆลอยต่ำเหนือพื้นดินเสียงนกเงียบงันราวกับป่ากำลังกลั้นลมหายใจแม่แสงเดินหาผักหาหน่อไม้ไปเรื่อยๆจนมาถึงโขดหินใหญ่ใกล้ลำห้วยพลันได้ยินเสียงแผ่วเบานางชะงักหัวใจเต้นแรงเมื่อก้มลงมองใต้เถาวัลย์นางก็พบงูตัวหนึ่งนอนขดนิ่งลำตัวของมันเปล่งประกายสีทองอร่ามราวกับทองคำแท้ข้างกายงูนั้นมีไข่สีทองสุกใสอยู่เพียง1 ฟองเปลือกไข่เปล่งแสงอ่อนๆราวกับมีชีวิตแม่แสงตกใจจนขาอ่อนแต่แทนที่จะหนีนางกลับรู้สึกสงสารงูทองตัวนั้นดูอ่อนแรงบาดเจ็บและหายใจรวยรินนางพนมมือกล่าวด้วยเสียงสั่นข้าไม่คิดร้ายหากเจ้ามีบุญก็ขอให้รอดชีวิตเถิดแม่แสงยืนมองงูสีทองตัวนั้นด้วยหัวใจสั่นไหวลำตัวของมันมีรอยแผลถลอกการหายใจแผ่วเบารวยรินราวกับใกล้สิ้นแรงนางกวาดสายตามองรอบๆบริเวณนั้นเป็นป่าลึกใกล้ทางคนผ่านหากปล่อยไว้เช่นนี้งูอาจถูกสัตว์อื่นทำร้ายหรือหากมีผู้คนมาพบเข้ามันอาจถูกฆ่าเอาหนังเอาเนื้อโดยไม่ปราณีแม่แสงรู้ดีว่าตนไม่อาจอุ้มงูไปไหนนางจึงถอดเสื้อผืนเก่าขาดที่สวมอยู่ค่อยๆปกคลุมร่างงูและไข่สีทองใบนั้นเพื่อบังแดดบังฝนและพรางสายตาจากผู้คนข้าไม่คิดร้ายขอเพียงให้เจ้าปลอดภัยเถิดนางกล่าวเบาๆก่อนจะจากไปแต่หัวใจก็ยังคงห่วงใยอยู่ไม่รู้คลาย
วันต่อมาแม่แสงออกจากบ้านตั้งแต่เช้าแบกกระบุงเข้าไปในป่าเก็บเห็ดตามปกติแต่ในใจกลับไม่เป็นสุขนางจึงรีบเดินไปยังโขดหินเดิมทันทีเมื่อถึงที่นั้นผ้าผืนเก่ายังคงอยู่แต่งูสีทองกลับหายไปแล้วแม่แสงตกใจมองซ้ายมองขวาไม่มีรอยเลื้อยไม่มีคราบเลือดราวกับงูไม่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อนทว่าภายใต้ผ้าขาดยังมีสิ่งหนึ่งวางนิ่งอยู่คือไข่งูสีทองอร่ามเปล่งประกายงดงามยิ่งกว่าเดิมแม่แสงรู้สึกขนลุกหัวใจเต้นแรงจนต้องคุกเข่าลงกับพื้นนางพนมมือน้ำตาซึมแล้วกล่าวด้วยเสียงสั่นหากข้ามีบุญจริงขอให้ข้าได้เลี้ยงเจ้าเถิดข้าจะไม่ทำร้ายและจะดูแลด้วยความเมตตาสายลมพัดแผ่วใบไม้ไหวเบาๆราวกับรับรู้คำอธิษฐานแม่แสงจึงห่อไข่งูทองคำนั้นอย่างทนุถนอมอุ้มกลับกระท่อมด้วยหัวใจที่ทั้งหวังและหวั่นนางไม่รู้เลยว่าไข่ใบนั้นจะนำพาโชคลาภเข้ามาในชีวิตในไม่ช้าหลังจากวันนั้นชีวิตของแม่แสงและบุญคำค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างเงียบงันทุกเช้าแม่แสงจะพบเกล็ดสีทองคำหล่นอยู่ใต้ไข่งูเกล็ดนั้นไม่ใหญ่ไม่มากแต่หนักแน่นเปล่งประกายเป็นทองแท้นางนำไปแลกข้าวแลกของจำเป็นจากที่เคยกินข้าวคลุกเกลือก็เริ่มมีปลามีผักมีเนื้อในบางวันวันเวลาผ่านไปเกล็ดทองไม่เคยขาดบ้านที่เคยผุพังถูกซ่อมแซมจนแข็งแรงหลังคามุงใหม่ฝาไม้แน่นหนาเสื้อผ้าที่เคยขาดก็กลายเป็นผ้าสวยผ้าหรูสะอาดตาแม่แสงยังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่อวดไม่ดูถูกใครนางดูแลไข่งูด้วยความเคารพจุดธูปไหว้ทุกเช้าเย็นราวกับรู้ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ทรัพย์ธรรมดาแต่สามีบุญคำกลับเปลี่ยนไปอีกทางจากชายเกียจคร้านเขากลายเป็นชายที่หลงมัวเมาในความสบายไม่คิดทำงานแม้แต่น้อยเอาแต่นั่งนับเงินลูบเสื้อผ้าใหม่และสั่งเมียด้วยเสียงแข็งขึ้นทุกวันถ้าไม่มีไข่นั่นเองก็ยังจนเหมือนเดิมนั่นแหละคำพูดนั้นแทงใจแม่แสงยิ่งกว่าความยากจนในอดีตแต่ด้วยความอดทนนางยังคงเงียบและหวังว่าความพอดีจะรักษาทุกอย่างไว้ได้โดยที่ไม่รู้เลยว่าความมั่งคั่งกำลังจะเปิดประตูให้ความมักมากและความโลภก้าวเข้ามาในชีวิตต่อมาไม่นานนักการเปลี่ยนแปลงของบ้านบุญคำก็เป็นที่สังเกตของชาวบ้านทั้งหมู่บ้านจากกระท่อมเก่าๆปลายนากลับกลายเป็นเรือนไม้หลังใหม่แข็งแรงสะอาดตามีคอกวัวมีเล้าไก่เสื้อผ้าที่บุญคำสวมใส่ล้วนเป็นผ้าเนื้อดีสีสดต่างจากอดีตอย่างสิ้นเชิงผู้คนเริ่มกระซิบกระซาบบ้านนี้ทำมาค้าขึ้นนักบุญคำไปได้โชคจากที่ไหนวะพ่อค้าเริ่มแวะเวียนคนแปลกหน้าเข้ามาสอบถามบางคนถึงกับเอาของมาขอแลกหวังจะได้ส่วนแบ่งจากความมั่งคั่งนั้นแม่แสงยิ่งระวังตัวนางเตือนบุญคำด้วยความหวั่นใจว่ายิ่งคนรู้มากยิ่งเสี่ยงนะพ่อบุญคำของที่ได้มาควรเก็บเงียบไว้แต่บุญคำกลับยิ้มเยาะหัวเราะเสียงดังด้วยความทะนงคนจนอย่างข้ามีวันนี้ได้ก็เพราะบุญวาสนาแต่คราวอดีตนะเว้ยใครจะกล้าทำอะไรข้าความร่ำรวยทำให้บุญคำเริ่มดูแคลนผู้คนรอบข้างไม่ช่วยเหลือไม่แบ่งปันแม้แต่แม่แสงเองก็เริ่มถูกพูดจาดูหมิ่นมากขึ้นทุกวันยามค่ำคืนบุญคำมักนั่งจ้องไข่งูทองคำดวงตาแดงก่ำในใจเต็มไปด้วยคำถามทำไมมันให้เกล็ดแค่นี้เองถ้าข้าได้ทองทั้งหมดในคราวเดียวแล้วก็ความคิดนั้นค่อยๆฝังรากลึกแปรเปลี่ยนเป็นความโลภที่ไม่รู้จักพอและไม่มีผู้ใดรู้ว่าความคิดนั้นกำลังจะทำลายทุกสิ่งที่เขามีอยู่ในไม่ช้าคืนหนึ่งหลังจากเหล้าหมดไหบุญคำนั่งจ้องไข่งูทองคำใต้แสงตะเกียงหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความอยากมากกว่าที่เคยเป็นมา
ให้ท้องวันทีละนิดจะไปพออะไรเขานึกถึงคำร่ำลือของชาวบ้านนึกถึงสายตาอิจฉาและความทะยานอยากที่จะร่ำรวยยิ่งกว่าใครๆแม่แสงคุกเข่าอยู่ใกล้ๆนางเอ่ยด้วยเสียงสั่นพ่ออย่าทำเลยไข่นี้ให้เราพออยู่พอกินก็เพียงพอแล้วแต่คำเตือนนั้นไม่อาจหยุดยั้งใจที่ถูกความโลภครอบงำได้บุญคำคว้าไม้ท่อนหนึ่งมือสั่นด้วยความตื่นเต้นและความกระหายทำมันให้เกล็ดได้ข้างในต้องมีท้องทั้งก้อนแน่ๆสิ้นคำเขาฟาดลงไปที่ไข่เปาะเสียงแตกก้องไปทั่วเรือนไข่งูทองคำแตกออกเป็นเสียงแสงสีทองวาบขึ้นเพียงชั่วครู่ก่อนจะดับวูบไม่มีทองคำไม่มีอัญมณีมีเพียงของเหลวสีเหลืองข้นไหลนองพื้นและกลิ่นคาวคลุ้งแม่แสงสุดตัวลงร้องไห้แทบขาดใจเสียงแผ่วเบาพ่อเราทำบาปแล้วทันใดนั้นลมแรงพัดกระหน่ำตะเกียงดับวูบเสียงฝ่อแผ่วๆดังขึ้นรอบเรือนราวกับเสียงคร่ำครวญแต่เมื่อทุกอย่างสงบลงก็เหลือเพียงไข่ที่แตกสลายและความเงียบงันที่หนักอึ้งนับแต่วินาทีนั้นโชควาสนาที่เคยหลั่งไหลก็ขาดสะบั้นลงโดยไม่มีวันหวนคืนรุ่งเช้าวันถัดมาแม่แสงตื่นขึ้นด้วยหัวใจหนักอึ้งนางก้มมองซากไข่งูที่แตกสลายอยู่มุมเรือนไม่มีเกล็ดทองคำอีกต่อไปไม่มีแสงเรืองรองเช่นวันก่อนวันแล้ววันเล่าก็ไม่ปรากฏเกล็ดทองอีกเลยเงินที่เคยมีเริ่มร่อยหรอของที่ซื้อมาอย่างฟุ่มเฟือยถูกขายออกทีละชิ้นวัวควายเครื่องเรือนค่อยๆหายไปบุญคำเริ่มหงุดหงิดจากชายอวดดีกลายเป็นชายหัวร้อนโทษทุกสิ่งรอบตัวเป็นเพราะเองทำไม่มัวหวงไข่ข้าคงได้ทองไปหมดแล้วแม่แสงได้แต่ก้มหน้าไม่โต้เถียงทั้งที่รู้ดีว่าความพินาศนี้เกิดจากใครไม่นานนักหนี้สินก็ท่วมท้นชาวบ้านที่เคยยิ้มให้กลับหลบหน้าพ่อค้าที่เคยค้อมหัวกลับมาทวงเงินด้วยเสียงแข็งความทุกข์เริ่มเข้ามาแทนที่ความมั่งคั่งบุญคำเริ่มใช้กำลังดังเดิมดุด่าทุบตีราวกับความยากจนได้ปลุกความโหดร้ายในตัวเขาให้ตื่นขึ้นอีกครั้งคืนหนึ่งหลังทะเลาะรุนแรงบุญคำชี้นิ้วไปที่ประตูตะโกนเสียงกร้าวออกไปบ้านนี้ไม่มีอะไรให้เองอีกแล้วแม่แสงยืนตัวสั่นน้ำตาไหลเงียบๆนางหอบผ้าขาดเพียงห่อเดียวก้าวออกจากเรือนที่ตนเคยสร้างมาด้วยความอดทนยามนั้นท้องฟ้ามืดครึ้มฝนโปรยบางๆเหมือนฟ้าดินร่วมเป็นพยานแม่แสงจากไปโดยไม่หันกลับมามองทิ้งบุญคำไว้กับบ้านที่ว่างเปล่าและหัวใจที่เริ่มรับรู้ว่าตนได้สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วหลังจากแม่แสงจากไปบ้านหลังใหญ่ของบุญคำก็เหลือเพียงความเงียบงันไม่มีเสียงหม้อข้าวไม่มีแสงตะเกียงอุ่นมีเพียงเสียงลมพัดผ่านเรือนและความว่างเปล่าในใจชายผู้เคยมีทุกสิ่งบุญคำพยายามกลับไปต่อไก่ต่อนกแต่แรงกายที่เคยมีกลับโรยราเพราะความเกียจคร้านสะสมวันแล้ววันเล่าเขาหาอะไรแทบไม่ได้หนี้สินท่วมท้นเจ้าหนี้บุกมาทวงเรือนที่เคยภาคภูมิถูกยึดไปในที่สุดคืนหนึ่งบุญคำหลับอยู่ใต้เพิงไม้ผุฝนตกหนักฟ้าร้องคำรามพลันได้ยินเสียงแผ่วเบาเสียงเดียวกับในคืนที่ไข่แตกสลายเมื่อเขาลืมตาก็เห็นงูสีทองอร่ามเลื้อยอยู่ตรงหน้าดวงตาของมันสงบนิ่งแต่แฝงด้วยอำนาจที่ยากเกินจะอธิบายบุญคำตัวสั่นพยายามคลานหนีแต่ร่างกายไม่เชื่อฟังเสียงหนึ่งดังขึ้นในใจบุญที่เจ้ามีมิใช่ของเจ้าโดยแท้ความเมตตาไม่เคยอยู่ในใจเจ้าความโลภโกรธและเบียดเบียนเป็นสิ่งที่เจ้าเลือกเองแล้วงูทองก็เลื้อยผ่านไปไม่ทำร้าย
แต่ทิ้งความหวาดกลัวฝังลึกในจิตใจเช้าวันต่อมาชาวบ้านพบบุญคำล้มป่วยหนักร่างกายสู้ผอมพูดจาเพ้อถึงไข่ทองคำไม่นานก็สิ้นใจอย่างเดียวดายส่วนแม่แสงหลังจากเร่ร่อนอยู่หลายวันนางได้มาอาศัยอยู่กับหญิงชราผู้ใจดีใช้ชีวิตเรียบง่ายทำมาหากินด้วยแรงตนคืนหนึ่งขณะนางสวดมนต์ก็ได้ยินเสียงเลื้อยเบาๆหลังเรือนเมื่อออกไปดูกลับเห็นงูทองตัวหนึ่งเลื้อยจากไปช้าๆทิ้งไว้เพียงเกล็ดทองคำ1 ชิ้นแม่แสงไม่เก็บมันนางเพียงแต่พนมมือแล้วกล่าวว่าบุญใดที่ข้ามีขอใช้เพียงพอเลี้ยงชีวิตไม่ขอโลภอีกต่อไปตั้งแต่นั้นชีวิตนางสงบสุขไม่ร่ำรวยแต่ไม่อดอยากนิทานเรื่องนี้จึงสอนให้รู้ว่าทรัพย์ที่ได้มาเพราะบุญหากขาดความเมตตาและความพอดีย่อมกลายเป็นไฟที่เผาไหม้ตนเอง